สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่องนารีแฮนด์เมดนะคะทั้งเพื่อนๆในช่องยูทูบนารีแฮนด์เมดและเพื่อนๆในกลุ่มเฟซบุ๊กนารีแฮนด์เมดและคนรักงานฝีมือค่ะวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าใบนี้นะคะกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าสะพายค่ะความกว้างของกระเป๋าด้านบนนี้ประมาณ12นิ้วครึ่งส่วนความสูงนับจากก้นกระเป๋านี้ประมาณ10นิ้วครึ่งนะคะสายกระเป๋าเป็นสายสะพายไหล่ค่ะมีความยาวประมาณ32นิ้วครึ่งนะคะ32นิ้วครึ่งนี้รวมที่เราเย็บลงมาด้านล่างด้วยนะคะเราจะเย็บลงมาด้านล่างข้างหนึ่งประมาณนิ้วครึ่งก็จะเหลือด้านบนที่โผล่ขึ้นมานี้ประมาณ29นิ้วครึ่งค่ะส่วนก้นกระเป๋าเป็นทรงกลมนะคะก้นกระเป๋าของเรานี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ8นิ้วครึ่งค่ะวัสดุที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเชือกร่มขนาด1.8มิลนะคะเราจะถักทั้งหมด3สีค่ะโดยจะใช้สีแดงประมาณ150กรัมสีเบจประมาณ180กรัมแล้วก็สีดำประมาณ50กรัมนะคะรวมทั้งหมดก็ประมาณ380กรัมค่ะเข็มโครเชต์ที่เราใช้นี่จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์4/0นะคะเพื่อนๆสามารถใช้วัสดุอย่างอื่นในการถักได้นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใช้เชือกร่มเหมือนกับตัวอย่างจะต้องมีไฟแช็กสำหรับลนปลายเชือกด้วยค่ะ กระดุมแม่เหล็กที่เราใช้นี่เราจะใช้ขนาด18มิลนะคะจะเป็นกระดุมแบบเสียบค่ะถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องเย็บกระดุมนะคะแต่ว่าจะมีแป้นสำหรับเสียบไปแบบนี้ค่ะในการถักกระเป๋าใบนี้เราจะใช้วิธีการถักแบบควักธรรมดาหรือคอทอหรือว่า Single Crochet หรือว่าที่เราจะเรียกง่ายๆว่าลาย X นะคะค่ะโดยเริ่มจากก้นกระเป๋าเป็นทรงกลมจากนั้นเราก็ถักสีแดงต่อขึ้นมาแล้วก็ถักสีดำกับสีเบจสลับกันไปเรื่อยๆเมื่อได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วเราก็นำกระดุมแม่เหล็กที่เราถักฐานติดฐานเตรียมเอาไว้นะคะมาถักติดกับตัวกระเป๋าค่ะรวมทั้งเราก็จะถักสายกระเป๋าแยกต่างหากเมื่อได้สายกระเป๋าความยาวตามที่ต้องการแล้วเราก็นำสายกระเป๋ามาเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะซึ่งเราจะต้องวางแผนว่าเราจะใช้สายกระเป๋าเท่าไหร่แล้วก็ต้องเผื่อที่จะเย็บลงมาข้างล่างด้วยนะคะถักไม่ยากเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันนะคะในการถักตัวกระเป๋านี้เราจะถักต่อเนื่องจากวิดีโอที่เคยมีการถักก้นกระเป๋าสีแดงที่เป็นก้นหอยนะคะเป็น Back Base EP 13ค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาของเพื่อนๆที่จะต้องดูซ้ำถ้าหากว่าเพื่อนๆทราบวิธีทำแล้วเพื่อนๆก็สามารถถักตัวกระเป๋าต่อเลยนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆจะย้อนกลับไปดูวิดีโอการถักก้นกระเป๋าเป็น Back Base EP 13ก็จะลงลิงก์ไว้ให้ในช่องของคำอธิบายนะคะเราก็จะเริ่มถักต่อจากก้นกระเป๋าขึ้นไปในวิดีโอนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราถักก้นกระเป๋าจนได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะถักขึ้นตัวกระเป๋านะคะโดยยังใช้สีแดงเหมือนเดิมค่ะวิธีการถักก็ยังคงเป็นการถักลายวนคือไม่มีการจบแถวนะคะเราก็จะถักเป็นหลักละ1ครั้งเป็นควักธรรมดาหลักละ1ครั้งนะคะจากนั้นเราก็จะติดเข็มกลัดเข้าไปในหลักที่เป็นหลักเริ่มต้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเลื่อนหลักทุกแถวก็ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวจะติดด้านข้างเพราะว่าพอเดี๋ยวเรามาถักแถวต่อไปเราไม่ต้องเลื่อนแล้วก็ให้เป็นอันหมายว่าในบริเวณตรงนี้พอเราถักขึ้นไปตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปคือเป็นตัวกระเป๋าและตรงนี้เป็นตอนที่จบแถวค่ะเราก็จะหมายไว้ว่าอย่างนั้นนะคะจากนั้นเราก็ถักต่อถักไปหลักละ1ครั้งนะคะ
เมื่อเราถักมาจนครบรอบมาจนถึงหลักที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ อันนี้ก็คือเราถักไป1แถวแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ถักต่อ โดยไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งของเข็มกลัดนะคะ เอาเป็นว่าให้ทราบว่าอันนี้คือครบรอบ เราก็ถักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ตอนเริ่มต้น ถ้าเราไม่อยากพลิกกลับมาเราก็ตัดเชือกแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยค่ะ จับตั้งขึ้นมานะคะ เราถักสีแดงขึ้นมาทั้งหมด18แถวนะคะ โดยความสูงที่ถักนี้จะประมาณ3 นิ้วครึ่งค่ะไปเราจะเปลี่ยนสีเชือกค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนสีเชือกในช่วงตำแหน่งด้านข้างที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้หมายถึงว่าเป็นจุดที่เราเริ่มต้นใหม่เมื่อเราจบแถว1แถวแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้วิธีแบบนี้ ก็คือให้ส่วนนี้เป็นด้านข้างที่เราจะเปลี่ยนสีเชือกเพราะว่ามันจะเห็นสีที่แตกต่างกันตอนเราเปลี่ยนเราก็สามารถซ่อนไว้ด้านข้างได้นะคะค่ะก็สมมติว่าเป็นหลักนี้ตรงกับที่ด้านข้างนะคะค่ะเวลาเราจะเปลี่ยนสีเชือกเราจะเปลี่ยนสีเชือกตอนที่เราถักหลักสุดท้ายของสีเดิมแล้วเหลือ2ห่วงอยู่ในเข็มแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็วางแล้วหยิบสีใหม่มาเราจะเปลี่ยนเป็นสีดำค่ะเราก็เกี่ยวเชือกสีดำขึ้นมาจากนั้นเราถักต่อได้ตามปกติเลยวางสีแดงนะคะถักทับสีดำไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะแตกต่างกับที่ถ้าเราถักแบบจบแถวมันก็จะต่อเนื่องเป็นสีเดียวกันแต่ถ้าเราถักแบบวนก็จะเป็นแบบนี้โอเคเราก็ถักทับทีนี้เราก็ถักไปตามปกติตามจำนวนแถวที่เราต้องการนะคะเหมือนกับตอนที่เราถักสีแดงนะคะเราก็ถักวนไปได้ค่ะสำหรับสีแดงที่เราไม่ใช้แล้วเราสามารถที่จะตัดเชือกได้เลยนะคะจากนั้นเราก็เก็บปลายเชือกเราอาจจะเก็บไล่ลงมาหรือว่าไปข้างๆก็ได้นะคะค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดเชือกและใช้ไฟแช็กลนได้เลยค่ะเมื่อเราถักมาเรื่อยๆมาจนครบรอบเราก็ถักต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะลายวนเหมือนเดิมนะคะเมื่อเราถักสีดำมาแถวที่2เราก็สามารถที่จะลนไฟแช็กเชือกสีดำได้นะคะโดยเราตัดเชือกให้สั้นค่ะจากนั้นเราก็ลนไฟแช็กแล้วเราพับขึ้นไปกดด้านบนนะคะค่ะเวลาเพื่อนๆเก็บปลายเชือกนี้สีแดงเราก็กดทับลงมาสีแดงสีดำเราก็กดทับไปที่สีดำนะคะจะได้สวยงามค่ะเราจะถักสีดำมาทั้งหมด4แถวนะคะแถวต่อไปเราก็จะถักเป็นสีเบจค่ะเราก็เอาสีเบจมาทาบด้านหลังเกี่ยวเชือกขึ้นมานะคะแล้วเราก็ตัดเชือกสีดำวางเชือกสีดำนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธี
วิธีที่ตอนสลับเชือกอีกแบบหนึ่งค่ะเราถักสีเบจไปด้านนี้ก็ถักทับสีเบจไปด้วยนะคะค่ะก็ถักสีเบจไป4 แถวค่ะส่วนเชือกสีดำนี้เราก็ตัดพอเราตัดเสร็จแล้วด้านหลังนี้เราก็สามารถที่จะเก็บปลายเชือกสีดำได้นะคะอันนี้ก็มืดนิดนึงเพื่อนๆก็เก็บปลายเชือกสีดำเราจะเกี่ยวลงมาแบบนี้ก็ได้ค่ะจากนั้นเราก็ตัดเชือกใช้ไฟแช็กหล่นได้เลยนะคะค่ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะเราก็ถักสีเบจไปอีก4 แถวนะคะเราถักสีเบจมาได้4 แถวแล้วนะคะแถวต่อไปเราจะถักเป็นสีดำค่ะทีนี้ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆเห็นว่าเราถักแล้วมันเอียงไปมากเราจะเลื่อนมา1 หลักก็ได้นะคะค่ะแล้วก็จิ้มเข็มเข้าไปนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค้างไว้แบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็นำเชือกสีดำมาทาบด้านหลังค่ะถักทับสีดำต่อเลยนะคะในแถวนี้เมื่อเราเปลี่ยนเชือกเป็นสีดำแล้วสีเบจเราไม่ต้องตัดเชือกนะคะสาเหตุที่สีเบจเราไม่ตัดเชือกเพราะว่าเราจะถักสีดำแค่แถวเดียวเราก็ไม่ต้องตัดเชือกสีเบจเพื่อไม่ต้องหล่นไฟแช็กนะคะเราถักสีดำแถวเดียวแล้วเราก็สามารถโยงเชือกสีเบจขึ้นมาถักสีเบจต่อได้เลยค่ะอันนี้เราถักสีดำเป็น1 แถวก่อนนะคะถักทับเชือกเส้นสั้นเป็นการเก็บปลายเชือกไปในตัวเลยค่ะเมื่อเราถักสีดำมาจนครบรอบนะคะมาถึงหลักสุดท้ายเราจิ้มเข็มเข้าไปในหลักสุดท้ายนะคะเราเอาสีเบจนี้มาทาบบนหัวเข็มด้วยนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะจากนั้นเราก็วางสีดำเปลี่ยนเชือกเป็นสีเบจสีเบจที่บอกว่าไม่ต้องตัดเชือกก็ด้วยเหตุนี้นะคะเพราะว่าเราถักสีดำแค่แถวเดียวค่ะก็จบแถวที่เป็นสีดำค่ะแถวต่อไปเราจะถักสีเบจต่อนะคะคราวนี้ถักสีเบจ4 แถวค่ะเราก็จิ้มเข็มเข้าไปในหลักแรกเราถักทับสีดำไปสัก4 ครั้ง4 หลักนะคะค่ะ2 3เป็นการเก็บปลายเชือกไปในตัวเลยนะคะส่วนสีดำนี้เราจะตัดเชือกค่ะเนื่องจากว่าเราจะต้องถักสีเบจไป4 แถวเพราะฉะนั้นกว่าเราจะถักสีดำอีกครั้งหนึ่งเราจะมีสีเบจขั้นไป4 แถวเราก็ตัดเชือกสีดำจากนั้นเราก็ถักสีเบจต่อนะคะค่ะพอเราถักสีเบจไปจนครบ4 แถวเราก็เอาเชือกสีดำมาทาบแล้วก็ถักเกี่ยวเชือกสีดำเข้ามาเพื่อถักสีดำต่อ1 แถวโดยที่สีเบจนี้ไม่ต้องตัดเชือกเลยจนถักกระเป๋าเสร็จเลยนะคะในส่วนของการถักลวดลายสีเบจ4 แถว
สลับกับสีดำ1แถวอันนี้เราจะนับเป็น1ชุดนะคะเราก็จะถักทั้งหมดไป5ชุดค่ะ1ชุด2ชุด3ชุด4ชุดแล้วก็5ชุดค่ะหลังจากที่เราถักสีดำนี้เป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะถักสีเบจต่อขึ้นมาคราวนี้จะถักสีเบจหลายแถวนะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะต่อไปเราจะนำแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กที่เราถักเอาไว้นะคะนำมาถักติดกับตัวกระเป๋าค่ะโดยนับจำนวนหลักของทั้ง2ซีกตรงนี้นะคะตรงนี้จะมีจำนวนหลักทั้งหมด63หลักด้านนี้ก็63หลักโดยหลักกลางที่เราติดเข็มกลัดนี้ก็จะอยู่ในกลางของแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กด้วยหลักนี้เราก็จะไม่นับนะคะสำหรับวิธีการถักแถวนี้คือเราก็ถักควักธรรมดามาเรื่อยๆพอมาจนถึงตำแหน่งที่เราติดเข็มกลัดเราจะถักเชื่อมใน3หลักนี้ต่อจากที่เราติดเข็มกลัดนะคะคือ3หลักนี้นะคะก็จะเริ่มหลักนี้เป็นหลักแรกที่เชื่อมติดกับแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กค่ะจิ้มเข้าไปนะคะหลักแรกก็จะเป็นหลักริมที่เราสำหรับเพื่อนๆที่ได้ถักลอดห่วงตรงนี้ก็จะถืออันตรงนี้เป็นหลักแรกนะคะถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ถักลอดห่วงก็จะเป็นหลักถัดไปก็จะตรงนี้แค่2หลักนะคะค่ะอันนี้ของเรามีการลอดห่วงด้านริมด้วยค่ะตรงนี้เราจะไม่ถักแน่นมากเพราะมันจะทำให้เห็นเป็นรอยรั้งนะคะหลักที่2ค่ะหลักที่2ก็จะเป็นอันนี้นะคะหลักที่3ค่ะค่ะต่อไปหลักที่4ก็จะเป็นหลักกลางที่เราติดเข็มกลัดนะคะหลักที่5ค่ะถักแน่นเดี๋ยวเกี่ยวติดเชือกอื่นมาด้วยหลักที่5นะคะหลักที่6ค่ะแล้วก็หลักที่7คือหลักริมที่เราลอดห่วงนะคะค่ะจากนั้นเราก็ถักต่ออีกด้านหนึ่งก็จะถักเหมือนกันค่ะตรงนี้ก็ถักควักธรรมดาไปต่อไปจนถึงแผ่นรองแม่เหล็กอีกด้านหนึ่งนะคะค่ะลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเราจะถักควักธรรมดาต่อจากแถวที่เราถักติดฐานกระดุมแม่เหล็กเสร็จแล้วนะคะถักต่อขึ้นไปอีก1แถวค่ะจากนั้นแถวสุดท้ายเราจะถักลอดห่วงเป็นการถักขอบกระเป๋าด้านบนนะคะวิธีการคือจิ้มเข็มเข้าไปทะลุ2ห่วงแบบนี้นะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะเอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในเราก็ติดเข็มกลัดเอาไว้ว่าอันนี้เป็นหลักแรกนะคะถักแบบนี้ไปทุกๆหลักเลยค่ะ
มื่อถักมาจนครบรอบเราก็ตัดเชือกได้เลยนะคะเราตัดเชือกแล้วก็เกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะจากนั้นเราจะเกี่ยวเชือกไปด้านหลังของห่วงนี้นะคะข้ามมา1ห่วงค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเกี่ยวเชือกกลับไปในหลักสุดท้ายที่เราเพิ่งลอดห่วงเสร็จนะคะเกี่ยวลงไปด้านล่างด้วยค่ะมันจะดูเหลื่อมๆกันนิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นการถักวนมันไม่ได้จบแถวด้านหลังเราก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยค่ะเราเกี่ยวเชือกลงมาเพื่อเก็บปลายเชือกนะคะค่ะจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดแล้วก็ไฟแช็กลนค่ะตอนนี้เราก็ถักตัวกระเป๋าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะถักสายกระเป๋านะคะเป็นสายเดียวค่ะโดยเราเริ่มต้นจากการถักโซ่ที่เราถักนี้เราจะไม่ถักแน่นเกินไปนะคะเราจะถักทั้งหมด150โซ่ค่ะเมื่อได้ครบ150โซ่แล้วเราก็จะถักโซ่อีก1ครั้งค่ะจากนั้นเราจะถักควักธรรมดาบนปุ่มด้านหลังนะคะก็คือปุ่มตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเราจะถักควักธรรมดาบนปุ่มด้านหลังตรงนี้ทุกๆหลักเลยนะคะนี่คือเหตุผลที่บอกเพื่อนว่าไม่ต้องถักโซ่แน่นเกินไปเพราะว่าตรงนี้มันจะรั้งขึ้นมาถ้าเราถักแน่นเกินไปมันจะทำให้ถักยากนะคะค่ะก็เริ่มจากหลักแรกจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะเอาใหม่นะคะค่ะจิ้มเข็มเข้าไปด้านหลังตรงนี้เกี่ยวเชือกขึ้นมาถักเป็นควักธรรมดาค่ะหลักต่อไปค่ะก็ถักแบบนี้จนครบทุกหลักเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแถวที่1ค่ะค่ะด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อถักมาจนถึงหลักสุดท้ายเราก็ถักโซ่1เพื่อพลิกกลับมาถักในแถวที่2นะคะค่ะโซ่1นี้เราจะนับเป็น1หลักเลยนะคะคือหลักนี้นะคะจากนั้นเราก็ถักในหลักถัดไปค่ะถักควักธรรมดาไปหลักละ1ครั้งค่ะแถวที่2เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะค่ะจากนั้นเราก็ถักต่อเหมือนเดิมค่ะถักโซ่1แล้วก็พลิกเท่ากับเป็นหลักแรกตรงนี้จากนั้นเราก็ไปถักหลักที่2เราถักสายกระเป๋าทั้งหมด6แถวนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้สายเล็กก็ลดจำนวนแถวหรือว่าอยากจะได้สายที่มีความกว้างมากขึ้นก็เพิ่มจำนวนแถวได้ค่ะจากนั้นเราก็
ล็อก1ครั้งแล้วเราก็ตัดเชือกได้เลยนะคะคราวนี้เราจะตัดเชือกเผื่อยาวสักนิดหนึ่งเอาไว้สำหรับเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะสำหรับความยาวของสายกระเป๋านี้ก็ประมาณ32นิ้วครึ่งค่ะโดยเราจะต้องเผื่อในส่วนของปลายทั้งสองด้านเวลาเราไปเย็บกับตัวกระเป๋าก็จะต้องเผื่อปลายที่เราจะเย็บลงไปด้วยนะคะขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำสายกระเป๋ามาเย็บติดกับด้านข้างนะคะค่ะโดยจะเอาด้านนี้ไว้เป็นด้านนอกนะคะค่ะเราจะนำมาเย็บติดกันจนถึงเส้นสีดำตรงนี้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะให้สายสะพายนี้ยาวมากแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะใช้สายสะพายเส้นยาวเผื่อจะได้สะพายในลักษณะ cross body ได้ก็เพิ่มสายให้ยาวได้นะคะอันนี้เย็บไปได้แล้ว1ข้างให้เพื่อนดูว่าสำเร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้จะให้ดูด้านนอกเราก็จะไม่เห็นรอยเย็บเลยนะคะค่ะทีนี้ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นว่าเรายังไม่ได้ตัดหรือเก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยเพราะว่าเราจะเย็บจนเราแน่ใจว่ามันสวยเรียบร้อยแล้วเราถึงจะเก็บปลายเชือกแล้วก็หล่นไฟแช็กเพราะว่าถ้าหากว่าเราอยากจะแก้ไขอยากจะเลาะออกมาพอเราลนไฟแช็กติดแน่นแล้วมันก็จะมีปัญหาในการแกะออกมันจะยุ่งยากนะคะเรามาดูวิธีการเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะค่ะก่อนอื่นคือเราจะนำสายกระเป๋านี้มาทาบด้านในพับแบบนี้แบนๆนะคะจุดกึ่งกลางก็จะอยู่ตรงนี้เราก็จะทาบไปแบบนี้ค่ะทีนี้เวลาเราทาบมาให้จนถึงใกล้ๆกับสีดำเลยนะคะค่ะจากนั้นเราใช้เชือกสีอื่นที่เป็นสีที่แตกต่างกันอันนี้ก็ใช้สีดำเราก็เพื่อนๆคงจะเคยเย็บผ้านะคะที่เราสอยด้วยมือหรือว่ายังไงเราก็จะใช้วิธีการเนาเป็นการล็อกตำแหน่งค่ะเนาไม่ให้หลุดนะคะเพราะว่าพอเราให้สายลงมายาวแบบนี้มันก็อาจจะมีการเคลื่อนที่ได้โอเคไม่จำเป็นต้องเนาสวยหรือว่าให้ตามจุดต่างๆนะคะเพียงแค่ว่าล็อกว่าให้อยู่ไม่เคลื่อนที่ก็พอค่ะโอเคก็เป็นแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเย็บค่ะโดยเราจะใช้เข็มสอดไหมใช้เชือกที่เราเผื่อไว้อันนี้เหมือนกับจะสั้นสักนิดหนึ่งเพื่อนๆเผื่อไว้ยาวๆก็ได้นะคะค่ะวิธีการคือเราก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยเราก็จะล็อกเย็บชิ้นตัวกระเป๋าแล้วก็ชิ้นสายนะคะเชื่อมกันค่ะทีนี้พอมาตรงนี้เราจะแทงขึ้นแบบนี้แทงขึ้นแทงลงนะคะค่ะพอเราแทงลงมาด้านนี้ตรงนี้เราก็จะเกี่ยวห่วงข้างล่างเพื่อนๆก็ดูห่วงอันไหนที่เหมาะสมนะคะค่ะแทงขึ้นข้างบนต่อค่ะแล้วก็ลงล่างข้างล่างก็เกี่ยว
ก็ขึ้นบนแบบนี้ค่ะเมื่อมาถึงหลักบนสุดเราก็จะจิ้มทะลุขึ้นไปข้างหน้าเลยนะคะค่ะเพราะว่าคราวนี้เราจะมาเย็บในส่วนตรงด้านนี้แล้วค่ะตรงนี้เราจะเย็บเข้าไปในช่องนี้นะคะทะลุไปข้างหลังค่ะจากนั้นก็เพราะว่าหลักตรงนี้เรายังไม่ได้เย็บใช่ไหมคะแต่เราต้องเดินหน้ามาไม่งั้นมันจะไปย้ำในจุดเดิมค่ะถอยหลังมาตรงนี้นะคะค่ะก็เย็บเสร็จในช่วงบนค่ะทีนี้พอมาช่วงล่างตรงนี้ก็จะเย็บเหมือนกับด้านนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะก็เสร็จเรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะค่ะจากนั้นเพื่อนๆก็ตัดเชือกใช้ไฟแช็กหล่นได้เลยค่ะการถักกระเป๋าของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถตกแต่งกระเป๋าเพิ่มเติมเพื่อความสวยงามเด่นสะดุดตาโดยนำสายห้อยผู้มาห้อยด้านข้างก็ได้นะคะอาจจะเป็นผู้สีเดียวกันหรือคนละสีก็ได้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนารีแฮนด์เมดมาโดยตลอดนะคะนารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ